ทีนี้ไปดูความขัดแย้งระหว่างทางด้านในส่วนของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่ลากยาวมานานเกินกว่า7 เดือนแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี2566ล่าสุดนั้นเนี่ยโฆษกของกองทัพอียิปต์ออกมาระบุในแถลงการณ์นะครับว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังความมั่นคงของอียิปต์เสียชีวิตในเหตุการณ์ยิงตอบโต้ใกล้จุดผ่านแดนราฟาระหว่างอียิปต์กับทางด้านในฉนวนกาซาและการสอบสวนอยู่ระหว่างการดำเนินการเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลออกมาระบุว่ากำลังสืบสวนรายงานการยิงตอบโต้ระหว่างทหารอิสราเอลและอียิปต์ซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงเนี่ยครับว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะขึ้นที่ชายแดนอียิปต์เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบและกำลังหารือกับฝ่ายอียิปต์ต่อมาเนี่ยครับมีการรายงานข่าวว่าตอนนี้เนี่ยครับยังไม่มีการประนีประนอมเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ฝั่งอียิปต์พร้อมเสริมว่าอียิปต์นั้นจะใช้มาตรการที่จะเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกซึ่งมีการอ้างอิงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยบอกว่าทหารอียิปต์รายหนึ่งเนี่ยซึ่งประจำการอยู่บนหอสังเกตการสังเกตเห็นรถหุ้มเกราะคันหนึ่งบรรทุกกองทหารอิสราเอลเนี่ยข้ามแนวเขตชายแดนเข้ามาขณะที่ทหารกลุ่มนี้กำลังไล่ตามและสังหารชาวปาเลสไตน์หลายคนก็ทำให้ทหารคนดังกล่าวเนี่ยเปิดฉากยิงกองกำลังอิสราเอลจึงยิงตอบโต้กลับและสังหารเขาซึ่งการยิงตอบโต้กันครั้งนี้ทำให้ทหารอิสราเอลหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บและก็ล่าถอยกลับไปเหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ขณะความสัมพันธ์ระหว่างอียิปต์กับอิสราเอลนั้นกำลังดิ่งลงเมื่ออิสราเอลเข้าควบคุมจุดผ่านแดนราฟาจากชายแดนฝั่งกาซาเมื่อต้นเดือนนี้ขณะที่อิสราเอลเพิ่มการโจมตีทางทหารในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากอียิปต์ถึงผลกระทบต่อผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ที่ตั้งฐานลี้ภัยอยู่ในบริเวณนั้นและกล่าวหาว่าอิสราเอลทำซ้ำหลายครั้งทำให้การส่งมอบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหยุดชะงักนะครับอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยระหว่าง2ประเทศเกิดขึ้นไม่บ่อยนักโดยในเดือนตุลาคมปี2566 2 สัปดาห์หลังจากที่เริ่มสงครามในฉนวนกาซาอิสราเอลก็บอกว่าหนึ่งในรถถังของตนก็โจมตีที่บ้านของอิสราเอลของอียิปต์ใกล้ชายแดนฉนวนกาซาโดยไม่ตั้งใจและอียิปต์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รักษาชายแดนของอียิปต์หลายคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนอีกเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี2566ทหารอิสราเอล3 นายและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชาวอียิปต์1 นายเสียชีวิตจากการปะทะกันบริเวณชายแดนครับนอกจากกองกำลังอิสราเอลนะคะไปโจมตีตอบโต้ใกล้ๆกับจุดผ่านแดนราฟาแล้วยังมีการเปิดเผยนะคะว่ากองทัพอิสราเอลไปโจมตีค่ายชาวปาเลสไตน์ที่ใกล้กับเมืองราฟาขณะเดียวกันส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย45 คนบาดเจ็บนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิงทางด้านพลเรือตรีแดเนียลฮังการีโฆษกของการปกป้องกองกำลังอิสราเอลออกมายอมรับเลยว่าเครื่องบินอิสราเอลได้มีการทิ้งระเบิดโจมตีไปที่บริเวณเต็นท์ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์จริงแต่ว่าเขาย้ำว่าเป็นการโจมตีฐานปฏิบัติการกลุ่มฮามาสแล้วก็แผนการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นสามารถสังหารนายยัสซินราเบียและก็คาเลตนากาคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสได้2 คนทางด้านของอาวีไฮแมนโฆษกรัฐบาลอิสราเอลยอมรับว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พลเรือนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจริงหลังจากนี้อิสราเอลจะทำการตรวจสอบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านของผู้นำตุรกีค่ะออกมาประกาศว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำตัวผู้นำอิสราเอลมาลงโทษต่อการโจมตีราฟาครั้งนี้ให้ได้แล้วก็มีการประนามอิสราเอลว่าขนาดว่าศาลโลกสั่งให้มีการยุติการโจมตีอิสราเอลก็ยังมีการโจมตีราฟาด้วยค่ะแล้วก็ทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนั้นยอมรับในสภานะครับว่ารัฐบาลอิสราเอลนั้นกำลังสอบสวนการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับจนเกิดไฟไหม้ที่เต็นท์พักแล้วก็ทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจากน้อย45 คนเนทันยาฮูนั้นบอกว่าแม้ความพยายามอย่างดีที่สุดรวมถึงอพยพประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องนับล้านคนแต่ความผิดพลาดที่เศร้าสลดกลับเกิดขึ้นได้รัฐบาลนั้นกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้ได้ข้อสรุปนั่นก็คือเท่ากับว่าเนทันยาฮูนั้นยอมรับนะครับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นโดยกองทัพอิสราเอลนั้นได้ลงมือโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หลบภัยของประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับแต่เนทันยาฮูนั้นซึ่งถูกญาติตัวประกันที่เข้าไปถือป้ายประท้วงและส่งเสียงขัดจังหวะเป็นระยะยังยืนยันในจุดเดิมว่าจะเดินหน้าทำสงครามกับฮามาสในกาซาให้สิ้นซากเพื่อบรรลุเป้าหมายแห่งชัยชนะอย่างเด็ดขาดแรงกดดันจากภายในและภายนอกจะไม่ทำให้เขานั้นยอมจำนนต่อเหตุการณ์ดังกล่าวในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขในกาซาภายใต้การควบคุมของฮามาสระบุนะครับว่าในบรรดาผู้เสียชีวิตจากการโจมตีและไฟไหม้ค่ายผู้ลี้ภัยในราฟาเป็นผู้หญิงอย่างน้อย12 คนเป็นเด็ก8 คนบางรายถูกไฟไหม้จนไม่เหลือสภาพและมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งนี้ถึง249 คนด้วยกันด้านกองทัพอิสราเอลก็แถลงวันเดียวกันบอกว่ากลไกการประเมินและแสวงหาข้อเท็จจริงเป็นคณะทำงานอิสระตรวจสอบกล่าวหาการประพฤติผิดในการทำสงครามได้เปิดสอบสวนการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองราฟา
พร้อมชี้แจงว่ากองทัพอิสราเอลได้ดำเนินการมาตรการหลายอย่างรวมถึงสอดแนมทางอากาศใช้อาวุธแม่นยำข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำก่อนลงมือโจมตีพุ่งเป้าสังหารเจ้าหน้าที่อาวุโสฮามาส2 คนนะครับซึ่งความผิดพลาดครั้งนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตในคราวเดียวกันมากที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาครับในขณะที่ทางด้านคาริมขานอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICJ หรือว่าศาลอาญาโลกก็ได้ให้เหตุผลในการตัดสินใจยื่นคำร้องขอให้มีการพิจารณาอนุมัติการออกหมายจับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลรวมถึงโยฮาฟกันแลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลและเน้นย้ำว่าอิสราเอลนั้นไม่มีความคล้ายคลึงกับกลุ่มฮามาสนะครับโดยทางด้านคาริมขานนั้นบอกว่าเขากำลังขอให้ ICC ออกหมายจับเนทันยาฮูและกันแล่นในข้อหาต้องสงสัยก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติอย่างไรก็ตามการประกาศของคาริมขานนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับอิสราเอลและประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริการวมถึงอังกฤษนะครับแล้วก็ผู้พิพากษาของ ICC นั้นถ้าจะมีการอนุมัติการออกหมายจับนั้นหมายความว่าสมาชิก ICC 124 ประเทศก็ควรจับกลุ่มเนทันยาฮูรวมถึงโยฮาฟกันแลนและบรรดากลุ่มฮามาสหากว่าบุคคลเหล่านี้เดินทางไปยังประเทศเหล่านั้นแต่ถ้าว่าศาลนั้นไม่มีกลไกการบังคับใช้หมายจับแต่อย่างใดด้านเนทันยาฮูนั้นก็ประณามความเคลื่อนไหวบอกว่าการขอหมายจับนั้นเป็นความน่ารังเกียจและก็บอกว่าคาริมขานนั้นเปรียบเทียบอิสราเอลซึ่งเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยกับกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นฆาตกรสังหารหมู่ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเน้นย้ำว่ามันไม่มีความเท่าเทียมใดๆระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกระนั้นคาริมขานก็กล่าวเพิ่มเติมในการให้สัมภาษณ์บอกว่าอิสราเอลซึ่งมีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยและศาลฎีกาไม่มีความคล้ายคลึงกับกลุ่มฮามาสอย่างแน่นอนและอิสราเอลมีสิทธิทุกประการในการปกป้องประชาชนและนำตัวประกันกลับคืนมาแต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่ได้รับอนุญาตให้ก่ออาชญากรรมสงครามหรือก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติก็คือหมายความว่าคาริมขานนั้นยืนยันนะครับว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปเข็นฆ่าพลเรือนชาวปาเลสไตน์ตามอำเภอใจครับเหมือนกับที่โจเซฟบอรอลนะคะผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ยก็ออกแถลงการยืนยันว่าสิ่งที่ศาลโลกเนี่ยได้มีการออกหมายหรือว่าออกแถลงการนั้นอิสราเอลต้องมีการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโลกในการยุติปฏิบัติทางทหารในเมืองราฟาแล้วก็ยืนยันด้วยว่าการที่อิสราเอลเนี่ยมีการผลักดันหรือว่าอพยพชาวปาเลสไตน์ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็บุกเข้าไปไม่ว่าจะเป็นที่ฉนวนกาซาหรือว่าเวสต์แบงก์เองก็ตามนั้นเหมือนผลักดันชาวปาเลสไตน์ไปสู่หายนะมีการกดดันนะคะทั้งเรื่องของการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกด้วยว่าแม้ว่าวันนี้ทั่วโลกจะพุ่งความสนใจไปที่ฉนวนกาซาแต่อย่าลืมว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นสถานที่ที่หน่วยงานของทางการปาเลสไตน์ตั้งอยู่วันนี้เราเห็นความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทั้งเรื่องของการโจมตีตามอำเภอใจในการลงโทษหรือแม้กระทั่งมุ่งเป้าไปเรื่องของพลเรือนชาวปาเลสไตน์มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ